เอามาฝากพวกเราทุกคนนะครับอยากเอามาฝากพวกเราทุกคนผมก็เลยกดไลฟ์สดนะครับก็ช่วงเย็นวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาขี่มาซ้อมขี่มอไซค์นั่นแหละนะครับจริงๆไม่ได้บอกว่าซ้อมหรอกมาขี่มอไซค์เที่ยวมาขี่มอไซค์เล่นนะครับตอนเย็นๆยามนี้นะครับตอนนี้ก็6 โมงครึ่งแล้วนะครับดูสิครับอยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศสวยมากนะอันนี้ก็เป็นวิวแถวๆบ้านผมนั่นแหละใกล้ๆบ้านเลยนะครับไม่ได้ไกลเลยขับมอไซค์ออกมาเนี่ยน่าจะสักกี่นาทีอ่ะ10 นาทียังไม่ถึงเลยนะ10 นาทียังไม่ถึงเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับเห็นไหมให้ดูครับภูเขาเนี่ย360 องศาภูเขา360 องศานะครับเห็นไหมครับเอาหน้าผมออกไปก็ได้ครับเดี๋ยวนะเนี่ยฮะบรรยากาศเห็นไหมฮะวิวสวยไหมนะครับ360 องศานะครับนะฮะแน่นอนว่ามันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับตรงนี้คืออำเภอสันกำแพงตรงที่ผมอยู่คืออำเภอสันกำแพงนะครับเลยไปด้านโน้นนะครับด้านโน้นตามภูเขาไปก็เป็นน้ำพุร้อนสันกำแพงอยู่ไกลๆนะครับน้ำพุร้อนสันกำแพงอยู่ไกลๆนะครับโซโซนนี้เป็นโซนที่อยู่ใกล้กับดัตฟาร์มนะครับถ้าใครมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยต้องผ่านไปน้ำพุร้อนสันกำแพงเส้นเนี้ยขึ้นไปทางห้วยแก้วขึ้นไปทางแม่กำปองจะต้องผ่านแถวๆนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับวิวมันตรงนี้เขาเป็นที่ดินแบ่งขายนะครับเนี่ยที่ดินแบ่งขายเห็นไหมฮะผมไม่ได้มาขายที่ดินนะไม่ได้มาขายที่ดินแต่เป็นจุดที่ขี่มอไซค์ลงมาดูที่ดินได้แล้วก็มีร้านกาแฟคาเฟ่อยู่ตรงโน้นใกล้ๆไหมครับมีคนมาซื้อแล้วทำคาเฟ่นะอ่าเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับดูจากที่ไหนดูจากที่ไหนอยู่เชียงใหม่ไหมหรือว่าอยู่จังหวัดไหนครับที่ดูอยู่นะครับนะผมก็เลิกงานนะครับเลิกงาน5 โมงกว่าจะกลับบ้านก็สักนี่แหละครับ5 โมงปลายๆแล้ว5 โมงเย็นปลายๆนะครับก็มีเวลานิดนึงนะก็สามารถนะครับขี่มอไซค์ออกจากบ้านมาแถวๆนี้ได้นะเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินนะจริงๆมันตกไปแล้วแต่ว่ากล้องเองเนี่ยมันแสงมันดีเหลือเกินน่ะนะแสงสวยนะครับนะช่วงตอนกลางวันนะผมได้ทำคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับไลเซนส์ของ VMware สามารถไปดูได้นะไลเซนส์ไม่ใช่ไลเซนส์ดิเกี่ยวกับแนวคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ของ VMware นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นประสบการณ์ที่พี่เองเนี่ยมีเพราะว่าเจอลูกค้าเยอะมากเลยช่วงนี้ที่มาถามลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ท้ายคลิปนั้นเป็นการเดโมนะครับก็งงตัวเองอยู่เหมือนกันเอาคลิปตอนท้ายมันเป็นคลิปพ็อกม็อกนะทำพ็อกม็อก3 โหนดแล้วทำ HA กันแบบที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาสมมติเรามีเซิร์ฟเวอร์เก่าๆอ่ะเอามาทำเป็นพ็อกม็อก HA ได้เนี่ยพี่ในคลิปเมื่อวันนี้เลยนะใครไปดูนะด้านหลังมันจะมีนะครับเป็นคล้ายๆกับว่าออฟเฟอร์ให้ว่าเข้ามาดูคลิปแล้วเนี่ยนะคุณได้ความรู้นะในเชิงแนวคิดนะครับในเชิงแนวคิดสำคัญที่สุดของคนไอทีในปัจจุบันเนี่ยที่ผมเจอจำนวนมากนะครับพวกเรามักให้ความสำคัญกับด้านเทคนิคอลมากด้วยอาจจะเป็นที่ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นเอนจิเนียร์มาเป็น IT Support มาหรือเป็น System Admin มาเราก็เลยให้ความสำคัญกับระบบนั้นระบบโน้นระบบนี้นะครับแต่ในเชิงการเติบโตในด้าน IT เนี่ยพี่รักต้องบอกว่าเมื่อเรามีทักษะเหล่านั้นดีแล้วเนี่ยเราจะเริ่มมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นเราจะเริ่มมีความเป็นซีเนียร์มากยิ่งขึ้นถูกไหมครับมีความเป็นซีเนียร์มากยิ่งขึ้นพอเราซีเนียร์มากขึ้นสิ่งที่เราต้องมองมันไม่ใช่แค่ด้านเทคนิคอลแล้วเราต้องมองให้ขาดคำว่ามองระบบให้ขาดมองไอทีให้ขาดคืออะไรมันคือการที่มันคือการที่เราเองเนี่ยนะครับมีความเข้าใจในองค์กรที่เราดูอยู่ว่าองค์กรนี้มันพึ่งพาไอทียังไงใช่ไหมองค์กรเราบริษัทเรามันพึ่งพาไอทียังไงนะแล้วเรารู้ว่ามันพึ่งพาไอทียังไงแล้วตัวเราเองเอาความรู้ที่เรามีและประสบการณ์ที่เรามีมาดูว่าเราจะออกแบบไอทีให้เหมาะกับองค์กรเรายังไงไอทีในที่นี้รวมทั้งหมดเลยล่ะอย่างเช่น
ถ้าเป็นรันงาน System รันงานโปรแกรมในองค์กรเราเนี่ยในบริษัทเราเนี่ยเวลาเขาจะใช้งานในธุรกิจเนี่ยมันก็คือโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆถูกปะจะเป็น ERP บัญชีอะไรต่างๆก็ว่านไปไอ้พวกเนี้ยมันรันอยู่บน System มันรันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ไอ้เราก็ต้องมองออกว่าไอ้ User ถ้าองค์คาพยพในบริษัทเรามันใช้ระบบซอฟต์แวร์พวกนี้นะครับแล้วมันรันงานหนักขนาดไหน User เยอะไหม Heavy Load หรือ Lightweight Load อะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจแล้วเราต้องเข้าใจว่าไอ้ User เวลาวิ่งเข้ามาวิ่งผ่านแบบไหนดีอะวิ่งผ่านแลนมาหรือวิ่งผ่าน Wi-Fi ได้ไหมสะดุดไหมข้อมูลอะไรต่างๆรวมทั้งข้อมูลที่มีใน Database ต้องเอาไปทำ Data Analytics หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ Business เราอ่ะต้องการใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อทำมาหากินเราเองในฐานะ IT เราคือผู้ที่จะคอยดูว่านอกจาก Infrastructure System แล้วเนี่ยที่เรา provide ให้ยังมีเรื่อง Network ใช่ไหมยังมีเรื่อง Network ที่ User ณปัจจุบันเนี่ยต้องการเชื่อมต่อนะครับเราจะเป็นต้องเป็นสายไหมเราเป็น Wi-Fi ดีไหมไอ้ที่พูดที่ก็เก่าแก่แล้วนะไม่ใช่ว่าใหม่ๆนะแต่มันก็ยังใหม่เสมอเก่าแต่ใหม่นะครับดังนั้นพวกเราก็ต้องตระหนักนะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็วก็จริงโลกเนี่ยเปลี่ยนไปโคตรเร็วเลยแต่ฟันเฟืองขององค์กรต่างๆมันไม่ได้เปลี่ยนไปตามโลกดังนั้นอย่าไปแคร์การเปลี่ยนแปลงระดับโลกอะไรมากจนกระทั่งแพนิคต้องใส่ใจต้องแคร์ต้องติดตามใช่เพราะเราคือคนไอทีถูกไหมต้องเปลี่ยนแปลงต้องใส่ใจนะครับเพราะเราคือคนไอทีแต่เราไม่ต้องไปแพนิคตามนะครับเราเองก็ไม่ต้องไปเห่อเหินหรือแห่แหนตามเทคโนโลยีมากเกินไปเอาให้พอเหมาะพองามนะครับดังนั้นพอเราเข้าใจว่าธุรกิจเราเนี่ยมันมีการใช้งานไอทีประมาณเนี้ยเราจะดีไซน์เซิร์ฟเวอร์ซิสเต็มนั่นโน่นนี่มันก็ต้องตอบโจทย์องค์กรเราองค์กรเราไม่มีตังค์เยอะในการที่จะซื้อของมันก็ต้องมาดีไซน์ว่าในบัดเจ็ตติ้งที่มีที่ต้องใช้ไอทีก็ต้องดีไซน์อย่างถูกต้องก่อนจะลงทุนทางนี้ต้องเอาเงินเนี่ยให้มันคุ้มค่าแล้วก็ดีไซน์และต้องตัดสินใจนะครับเงินน้อยแต่อยากได้โซลูชันที่หวือหวานะครับในโซลูชันที่หวือหวา High Availability HA นั่นนู่นนี่ต่างๆ Cluster คำถามคือในเมื่อเราเงินน้อยเราก็ต้องมาดูซิว่า Budgeting ที่เรามีจะจัดการอะไรบ้างนะครับไม่ใช่องค์กรไม่มีเงินแต่ชงโปรเจกต์ทีต้องจ่ายหลายตังค์เป็นแสนหลายแสนหลายล้านองค์กรเราจะต้องเอาเงินไปจ้างคนพัฒนาอันอื่นเยอะแยะมากมายกลายเป็นว่าไอทีสุดท้ายชงแบบนั้นผู้บริหารก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดีเราก็ต้องดูเวิร์กโหลดตัวเองนะครับมีคำถามถามพี่รักว่าคุณรักเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวได้ไหมเชื่อไหมพวกเรานี่มีลูกค้าถามผมพี่รักครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวได้ไหมก็แน่นอนได้แต่ว่าพอเราออกแบบเราต้องให้ความสำคัญกับการออกแบบและตั้งคำถามนะครับผมเป็นคนตอบคำถามบ่อยเรื่องพวกนี้เขาก็จะมีคำถามว่าโอเคในเมื่อแอปพลิเคชันในองค์กรหรือทั้ง VM ทั้งหลายสมมติยุคนี้ไม่มีใครหรอมั้งที่จะรันเซิร์ฟเวอร์แบบ on prem แต่ก็คงเป็นการรันอยู่บนรูปแบบ virtualization กันทั้งนั้นดังนั้นเซิร์ฟเวอร์ที่มารองรับ10 VM 8 VM 15 VM 20 VM how to design ถูกไหมดีไซน์ยังไงล่ะให้รับงานพวกนี้ได้ดังนั้นไอ้คนที่จะต้องออกแบบระบบเหล่านี้มันจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจว่าพฤติกรรมหรือ workload ของระบบมันเป็นเท่าไหร่นะครับพอรู้และเข้าใจก็ต้องกล้าตัดสินใจว่าโอเคถ้ามีโจทย์ว่างบประมาณไม่พอสมมติเป็น1 โหนดความเสี่ยงมีไหมถ้าถามว่ามีความเสี่ยงไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะมันเป็น1 โหนดแต่คำถามคือเซิร์ฟเวอร์1 เครื่องมันจะพังเร็วมันจะพังแบบชิบหายไวายวอดเลยซะทีเดียวได้ไหมโอกาสยากจากประสบการณ์ที่เคยทำมาที่เคยเห็นการใช้งานมาโอกาสยากมากที่เซิร์ฟเวอร์1 เครื่องจะล่องจะพังจะระเบิดไม่มีนะครับ CPU พังยังนานๆทีเกิดแต่เกิดได้ไหมเกิดได้แต่โคตรไม่เกิดเลยก็มีนะครับดังนั้นมันไม่แน่นอนเราก็อาศัยความเด็ดเดี่ยวความเข้าใจในการที่เข้าใจและลักษณะเงี้ยดีไซน์ดังนั้นถ้าเป็น1 โหนดแล้วมันจะต้องรับผิดชอบงานทั้งองค์กรแล้วเขารับได้หมายความว่าโหนดนี้คือโหนดอ้วนๆโหนดหนึ่งแต่ต้องดีไซน์ให้มันแข็งแกร่งหน่อยฮาร์ดแวร์ก็ต้องฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยนะครับฮาร์ดดิสก์ก็ต้องตายได้หลายก้อนหน่อยถูกไหม Operating System ที่รัน
VMware ก็คงต้องเรทเรทหนึ่งอย่างน้อยถูกไหมหรือ Data ที่เป็น Data Store คุณก็ไปทำเป็นเรท5บวก Hotspare หรือเรท6ก็ว่ากันไปก็ทำได้เพราะว่า Supply ก็ redundant นะครับ CPU ไม่จำเป็นต้อง2 CPU ก็ได้นะครับ RAM ก็ดีไซน์ให้มันเหมาะกับ workload และเผื่อการ growth นิดหนึ่งเพราะว่าพฤติกรรมของระบบเหล่านี้โดยมากมันเป็น memory incentive พวกเราเข้าใจป่ะนั่นแหละพอเข้าใจเสร็จปุ๊บก็ดีไซน์นะครับผมมีระบบลูกค้าที่รัน ERP พวกเรารู้จัก SAP ไหมรู้จัก SAP ใช่ไหมนะครับบริษัทที่ implement SAP จะไม่เข้าใจเรื่องการดีไซน์เซิร์ฟเวอร์สำหรับ SAP นะรู้ไหมแต่รู้แค่ว่ามันจะต้องมี CPU กี่คอร์กี่ CPU อะไรเงี้ยมีฮาร์ดดิสก์ต้องเป็น SSD มีแต่พี่รักนี่มีประสบการณ์แม้กระทั่งMicrosoft Dynamics AX ก็เคยดีไซน์ System ให้ นะครับรับรองไม่มีปัญหาจากประสบการณ์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเคสที่เคยดีไซน์นี่มีหลายที่ที่ใช้Microsoft Navision หรือแม้กระทั่ง ERP ที่เป็นSAP ERP ที่เป็น Business One ก็เคยดีไซน์ให้นะครับก็เซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวภายใต้การดีไซน์ของพี่ทุกวันนี้รันได้ฉิวเลยไม่เคยมีปัญหาเลยมันมี1โหนดดีไซน์แบบดีๆ redundant เรื่องฮาร์ดแวร์และมี MA แน่นอนเราซื้อเซิร์ฟเวอร์เราต้องมี MA ต้องเลือกเป็น24x7x4 for our less one หรือดีกว่าถูกไหมประกัน3 ปีปีที่4ต่อประกันไปเรื่อยๆต่อประกันไปเรื่อยๆมีปัญหาแจ้งเคลมเปลี่ยนฮาร์ดแวร์คำถามคือเซิร์ฟเวอร์ที่บอกว่า1เครื่องนะครับมันจะมีปัญหาไหมเห็นไหมไม่มีปัญหาเลย1เครื่องเอาธุรกิจขนาด300-400 ล้านได้ไม่มีปัญหาเคยทำมาแล้วนะครับแต่แน่นอนถ้ามาบอกกันว่าเอ้ยมันก็มีความเสี่ยงนั่นนู่นนี่ประเด็นคืออุดความเสี่ยงได้ยังไงจัดการความเสี่ยงได้ยังไงก็ต้องมีเรื่องของการแบ็กอัพถูกไหมก็ต้องลงทุนเรื่องแบ็กอัพก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ระบบแบ็กอัพที่แยกออกมามีการบันทึกนะครับลง1ชุดก็ 3 copy forever พวกเราเข้าใจใช่ไหมแบ็กอัพ321ต่างมีเดียถูกไหมครับแล้วก็มีแบ็กอัพหนึ่งที่เป็นแบบออฟไซต์หรือออฟไซต์แบ็กอัพถูกไหมหรือออฟไลน์แบ็กอัพก็ว่ากันไปก็โดยดีไซน์นะครับดังนั้นพอเข้าใจเราเป็นคนไอทีพอเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนะครับนอกจากที่เข้าใจด้านเทคนิคเราเข้าใจเรื่องการจัดการเราก็จะรู้ว่าไอทีของเราระบบของเราธุรกิจต้องการใช้อย่างเงี้ยโหลดมันเยอะมากมายขนาดไหนเราก็รู้เราเข้าใจนะครับปีหน้าจะแพลนไหมแพลนที่จะระบบธุรกิจมันโตจะต้องเพิ่มไหมปีหน้ากะว่าจะต้องทำเพิ่มอีกหลายร้อยล้านธุรกิจจะขยายคำว่าธุรกิจขยายในที่นี้เนี่ยหลายคนไปตีความผิดนะครับว่าอุ้ยมันจะขยายตั้งหลายร้อยสาขาคำถามคือธุรกิจขยายหลายร้อยสาขาโทษทีนะมันมีแมงนะครับหลายร้อยสาขาไอทีมันต้องโตขนาดไหนล่ะเชื่อไหมคำตอบนี้ไม่มีใครตอบได้ถามว่าพี่รักตอบได้ไหมก็ตอบได้นะครับก็ต้องไปดูแอปพลิเคชันในธุรกิจว่าถ้าธุรกิจเติบโตข้อมูลในระบบขององค์คาพยพของธุรกิจที่เติบโตนั่นเนี่ยข้อมูลของคุณมันเป็นยังไงมันมีรูปภาพด้วยมันมีวิดีโอด้วยมันมี text base มันมี query text อย่างเดียวหรือมันมีอะไรผสมผสานกันอยู่ก็ต้องไปวินิจฉัยจากตรงนั้นแหละมันไม่มีสูตรสำเร็จแต่ต้องไปวินิจฉัยต้องมีทักษะในการวินิจฉัยการ growth และข้อมูลว่าระบบที่มีเนี่ย Data ของคุณมันมีอะไรบ้างData ของคุณมันมีแค่ text อย่างเดียวมันก็ไม่ได้โตเยอะถูกไหมแต่ Data ของคุณมีทั้งรูปภาพมีทั้งวิดีโอธุรกิจบางธุรกิจต้องถ่ายรูปอย่างเงี้ยโอ้รูปหนึ่งสมัยนี้1รูปนี่หลายเมกนะครับดังนั้นพอมันมาอยู่บนอะไรนะ capacity storage เงี้ยมันทำให้ storage นี่บวมขึ้นเยอะดังนั้นก็ต้องสังเคราะห์ไอ้เรื่องพวกนี้ให้ดีๆนะโอ้ไม่น่าพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับกะว่าจะมายามเย็นนะครับตอนนี้เย็นแล้วนะมืดแล้วนะจริงๆแต่พวกเราอาจจะเห็นผมเนี่ยไม่ได้อยู่มืดใช่ไหมแต่จริงๆมันมืดแล้วนะเนี่ยแมลงเม่าวินแถวๆเนี้ยนะครับก็ให้ดูวิวนะก็เดี๋ยวมีโอกาสจะไลฟ์สดบ่อยๆนะครับถ้าดูแล้วมีคำถามหรืออยากจะนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับผมก็บอกก็ทักได้นะครับก็นั่นแหละครับขอบคุณที่เข้ามาดูและเข้ามาติดตามช่อง Tech Adopt ฝากพวกเราด้วยนะครับถ้าสิ่งที่พี่รักเนี่ยทำนะไม่เกิดประโยชน์กับพวกเราฝากแชร์คลิปเยอะๆฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจและที่สำคัญอยากจะจอย Tech Adopt จอยเลยครับ
นะครับ50 บาท150 บาทถ้าใครอยากเป็น VVIP ก็ว่านไปนะครับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคือการขี่มอไซค์มันเป็นการ fulfillment งานอดิเรกของตัวเองจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับงานไอทีเนี่ยเราเจอแน่นอนเราเจอปัญหาอยู่แล้วนะแต่ผมเองทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับอยากให้ตัวเองมี activity นะครับในอนาคตนะใครอยู่ในช่อง Tech Adopt แล้วขี่มอไซค์บิ๊กไบค์อาจจะขี่คันใหญ่กว่าพี่รักมาขี่ด้วยกันได้นะมาขี่ด้วยกันได้นะครับนะวันหน้าผมอาจจะมีไม่ใช่อาจจะมีแหละอาจจะมีซื้อที่ดินที่นาแถวเนี้ยนะครับเดี๋ยวทำแคมปิ้งนะครับอาจจะเปิดแล้วก็พวกเรา Tech Adopt ใครสนับสนุน Tech Adopt บ้างนะครับเชิญมาเที่ยวที่นะครับก็แน่นอนมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มันจัดกิจกรรมได้อาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็มาทำแคมปิ้งกันตอนเย็นก็มานั่งคุยหัวข้อเกี่ยวกับไอทีหรือประสบการณ์ที่พวกเราทำงานกันไปเจอหรือมีคำถามนะครับนอกจากผมเนี่ยมันไม่ใช่มีผู้รู้คนเดียวแล้วนะอาจจะมีคนเจ๋งๆเก่งๆมาอยู่ในคอมมูนิตี้แล้วมานั่งนะครับกลุ่มละ5 คน10 คนมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผมว่าดีนะซึ่งมันก็จะทำให้พวกเราเองเนี่ยมีคอมมูนิตี้นะครับนะมีคอมมูนิตี้กันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะในอนาคตอาจจะได้ทำผมก็มาเริ่มกิจกรรมพวกนี้ก่อนนะเผื่อใครสนใจจะซื้อมอไซค์รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นอะไรขี่นะครับแถวบ้านขี่ได้ขี่ไปเลยเราจะได้แบบว่าเรื่องสุขภาพด้วยและเรื่องความรีแลกซ์ด้วยนะครับเครียดมากไม่ดีโอเคไหมครับก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะพี่รักต้องไปก่อนเพราะว่ามันมืดแล้วนะมันมืดแล้วเนี่ยเห็นไหมไฟออกแล้วเนี่ยไฟออกแล้วนะครับโอเคก็ลาก่อนนะครับพวกเราขอบคุณมากครับที่ติดตาม